แมวท้องหลุดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้เห็นกลับมาแล้วก็เจอกับลูกหนึ่งตัวพอเราเข้าไปใกล้แมวกลับวิ่งหนีตอนนี้ลูกอยู่กับเราแล้ววางอาหารรอแม่แต่ยังไม่เห็นกลับมาถามหน่อยครับแม่จะกลับมาหาลูกไหมมีวิธีล่อให้กลับมาไหมใครเคยเจอลูกแมวพี่หาย ๆคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแม่แมวหายจอนจอนให้กินแล้วอ่ะนี่นะตามแม่แมวกลับมาด้วยนะตามแม่เขากลับมาด้วยนะจอนอย่ามัวแต่กินจอนเนี่ยหน้าตาแบบนี้นะตัวสีส้มแบบนี้ตามแม่เขากลับมาด้วยรู้ไหมบอกว่าลูกเขาคิดถึงมากให้แม่เขามานะรู้ไหม